วแห้งขนร่วงหลายบ้านเจอปัญหานี้บ่อยแต่กลับมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กแก้ง่ายๆแค่เลือกดร.สกินเพสสเปรย์สูตรเฉพาะ Aloe Protect สารสกัดจากว่านหางจระเข้ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ผิวแข็งแรงขึ้นและช่วยให้ขนที่ร่วงกลับมานุ่มสวยในเวลาไม่นานหลังฉีดจะรู้สึกถึงความเย็นสบายของผิวน้องๆฟินสุดๆอ่อนโยนปลอดภัยใช้ได้ทุกวันแม้เลียตัวก็ไม่อันตรายเพราะความสุขของสัตว์เลี้ยงเริ่มต้นได้ด้วยดร.สกินเพสสเปรย์กดสั่งซื้อได้เลยวันนี้